สวัสดีครับผมแปซินโดครับเย้ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นนะครับท่อนอินโทรเพลงแดนเนลามิดนะครับของพี่บิ๊กแอดนะครับเพลงนี้ลดสายลงครึ่งเสียงทุกสายนะครับแล้วก็ตั้งสาย6เนี่ยให้ต่ำกว่าเดิมอีก1เสียงนะครับจะเป็นสายบนเนี่ยสาย6จะเป็นเสียง D flat หรือว่า C sharp นะครับเพลงนี้อยู่ในคีย์ D minor นะครับเดี๋ยวลองดูฮะจะประมาณนี้นะครับตอนแรกนะครับเล่นสายเปล่าที่สาย4ฮะแล้วใช้การพูลออฟเคลียร์ออกนะครับใช้การตบให้เกิดเสียงแล้วเคลียร์ออกนะครับเคลียร์ออกเป็นสายเปล่านะครับแล้วนี่เล่นที่สาย4นะครับเล่นที่ช่อง2 4 5ครับสังเกตเลยว่าผมจะไม่ได้ดีดเลยนะฮะจะดีดแค่โน้ตแรกจะประมาณนี้นะครับตรงนี้ต้องใช้แรงนิดนึงนะฮะชาร์จเขี่ยเนี่ยเขี่ยตวัดลงมานิดเดียวฮะให้เกิดเสียงไม่เสียงสายเปล่าต่อมานะครับจะไปเล่นเป็นซีสาย5แล้วเล่นสาย6ก่อนสายเปล่านะครับแล้วก็สาย5ช่องที่5นะฮะแล้วก็เคลียร์ออกเป็น4ฮะใช้พูลออฟนะฮะแล้วก็นิ้วก้อยมาที่สาย6ช่องที่7แล้วก็สายเปล่าสาย6อย่างนี้นะครับเล่นอย่างนี้ประมาณ3หรือประมาณน่าจะ3รอบแล้วรอบสุดท้ายรอบที่4จะเป็นเล่นที่สาย6นะครับช่องที่4 5 7ครับแล้วก็มา5 4 2ใหม่นะครับ4 5 7 5 4 2แล้วก็สายเปล่ากลับมาวนอีกรอบนึงครับดูใหม่นะครับอันนี้คือครบรอบนะครับเล่นอย่างนี้4รอบนะครับต่อมานะครับต่อมาคือตัวนี้เล่นเป็นสายเปล่าก่อนครับสายเปล่าแล้วก็กดที่ช่องที่4นะครับแล้วก็กดสายเปล่าอีกทีแล้วก็เล่นสายเปล่าอีกทีหนึ่งแล้วก็กดนะฮะแล้วก็กดช่อง4สลับกันนะครับเปล่า4เปล่า4นะครับแล้วก็สาย5ช่องที่5ช่องที่4แล้วก็ช่องที่7 5แล้วก็สไลด์ไปช่อง9นะครับแล้วก็7 5 7นะครับแล้วก็เลื่อนมา9ทีแล้วก็สาย4ช่องที่7ใหม่นะครับตรงนี้ช้าๆแต่ผมเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะชอบดีดสายเปล่าเป็นริทึมไปด้วยนะครับฟังดูเล้าใจดีนะฮะตรงนี้น่าจะเล่นอันนี้เล่น2รอบครับผมคราวนี้ผมลองเล่นช้าๆตั้งแต่แรกให้ดูใหม่นะฮะyou
ประมาณนี้นะครับลองไปฝึกกันดูครับผมใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ